เปิดชุดน้องยี่หว่า11ขวบแต่งตัวแบบนี้ทำพ่อถึงกับปวดหัวยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆสำหรับน้องยี่หว่าลูกสาววัย11ขวบของนักร้องหนุ่มโจ๊กโซคูล่าสุด28มีนาคม2566โจ๊กโซคูได้ออกมาโพสต์ภาพของลูกสาวสวมใส่เสื้อเอวลอยสีดำและสวมกางเกงคาโก้สีฟ้าสดใสยืนโพสท่าถ่ายรูปแบบน่ารักน่ารักแต่ก็เอฟเซฟเบบสมวัยโดยโพสต์นี้พ่อโจ๊ดได้เขียนแคปชั่นว่าถอนหายใจไปวันๆ AMU9 หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวคุณพ่อกันมากมายและต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอยากให้คุณพ่อปล่อยวางก็แหมลูกสาวสวยน่ารักขนาดนี้พ่อก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาในยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยจริงๆสำหรับน้องยี่หวาลูกสาวคนโตของนักร้องดังโจ๊กโซคูหรือโจ๊กกรพัชร์เจริญที่ตอนนี้อายุ11ขวบและยังมีแววเป็นศิลปินตามรอยคุณพ่อจับมือน้องสาวน้องยูจินออกซิงเกิลเพลงแรกคู่กันแล้วกับเพลงตอนนั้น Our Memoriesแถมยอดวิวยังปังสุดๆมีแฟนคลับติดตามผลงานมากมายสำหรับน้องยี่หวาและน้องยูจินลูกสาวของนักร้องดังโจ๊กโซคูที่พ่อขยันลงคลิปลูกๆโชว์ความสามารถทั้งร้องทั้งเต้นได้รับคำชมมากมายโดยพ่อโจ๊กได้พูดถึงลูกสาวทั้งสองคนว่าลูกก็หน้าเหมือนเราเนื้อบางทีก็เหมือนเราเห็นตัวเองใส่วิกทาปากเราไกด์ให้เฉยๆตอนนี้อยู่ในวัยกำลังโตเร็วกำลังจะสูงแซงผมแล้วอยู่ในช่วงฝึกร้องเพลงฝึกเต้นไปเรื่อยๆรู้สึกว่าไม่รู้ว่าเรามีลูกเร็วหรือยังไงเรารู้สึกดีที่เหมือนเราได้เป็นเพื่อนกับลูกมากกว่าเป็นพ่อรู้สึกว่าเราเล่นกับเขาได้อย่างใกล้ชิดสนิทสนมลูกมีอะไรเขาก็เล่าทุกเรื่องให้เราฟังมีความเป็นครอบครัวที่ติดลูกสืบแล้วพ่อมโนเองว่าลูกมีหนุ่มๆมาจีบคนทักเยอะว่าเราหวงไหมถ้ามีผู้ชายคือตอนนี้มันยังไม่มีผมก็ยังเตรียมรับมือไม่ค่อยถูกว่าพอถึงเวลาลูกมีแฟนจริงๆเราจะมีรีแอคยังไงที่ตั้งเอาไว้ก็คือจะไม่หวงครับจะให้เขามีแฟนได้ตามธรรมชาติเขาเลยแต่ตอนนี้แม้ตัวเขาจะใหญ่แต่จิตใจเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็จะหวงในทำนองกลัวไปชอบคนไม่ดีก่อนหน้านี้มีหนุ่มๆโทรมาหาลูกสืบมาแล้วครับเขาไม่ได้จีบจริง